สวัสดีครับทุกท่านนะครับพอดีแล้วมีเพื่อนๆนะครับเมสเซจมาถามนะครับว่าเอ๊ะแล้วในกรณีที่เราเปลี่ยนภาษาพูดนะใน Google Map แล้วนะแล้วถ้าเราต้องการเปลี่ยนภาษาใน Play Store นะจะทำยังไงนะเราลองเข้า Play Store กันนะฮะตอนนี้นะครับใน Play Store ของผมนะมันเป็นภาษาอังกฤษนะถ้าเราสังเกตนะในหน้าจอนะมองเห็นมั้ยเดี๋ยวผมใช้ปากกานะครับในตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะเมนูทั้งหลายเป็นภาษาอังกฤษนะแล้วก็ถามว่าเอ๊ะเปลี่ยนภาษาไทยนะเราจะเปลี่ยนยังไงนะครับถ้าเราจะเข้าในเมนูนี้มันก็ไม่มีนะฟังก์ชันในการเปลี่ยนภาษาไทยนะแต่ง่ายนิดเดียวนะครับให้เรานะครับออกจาก Google Play Store ครับแล้วเข้า Setting ครับพอเราเข้า Setting แล้วใช่ไหมครับให้เราเลื่อนลงไปครับเลื่อนลงไปครับเลื่อนจนเจอ General Management นะฮะเนี่ยที่มันเป็น3ขีดอย่างนี้นะมันจะมีคำว่า Language and Keyboard นะครับให้เราเข้าไปเลยครับเข้ามาเสร็จปุ๊บด้านบนอ่ะส่วนใหญ่ทุกเครื่องนะเราก็จะใช้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษใช่ไหมครับดังนั้นเราเลือกภาษาที่เราจะใช้เป็นหลักเอาไว้อันแรกเรากดเข้าไปที่ language นะครับอันแรกเนี้ยเมนูแรกนี้นะกดเข้ามาปุ๊บของผมภาษาอังกฤษมันอยู่อันแรกมันเลยเป็นภาษาอังกฤษนะอยากเป็นภาษาไทยก็เลือกอันล่างครับแล้วกด apply ครับปั๊บนี่กลายเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับได้ไม่ได้ยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับมิวเดอะดักสวัสดีครับบ๊ายบายครับ